ป๊าป๊า โอ้โหคุณส้ม จับปลาไข่ดึงเต็มเลย เก่งจังเลยค่ะ ว่ามันคือ คุณส้มพายเรือด้วยนะแม่เอาวิดีโอพักหนึ่งพร้อมกันได้ละเราอยู่ที่ไหนเนี่ยอนันตาเลคฮิลส์รีสอร์ทถ่ายภาพเดี่ยวให้นิ่งๆหน่อยได้ภาพอ่ะ มาถ่ายวิดีโอมินิโชว์หน่อยครับว่าว่ายเก่งพายเก่งก็ส้มล่ะก็เลี้ยวก็ได้ไหมแม่ตามมันสิสนุกไม่มีใครถ่ายดูป้าดูมันส้มพาย เอาป้าหนูถ่ายเหม่อหนูทำหน้าเหม่อป้าก็ไม่ยอมถ่ายให้หนู ถ่า ว่าย เหม่อๆให้เขาบ้างแบบเป็นยาอ่อนอะไรเงี้ย แม่เนาะ ไม่ต้องออนตลอดอยู่นะ แม่ะ ทางเนี้ย น้ำลายไหลด้วย อย่างนั้นแหละเราจะลงอย่างนั้น น้ำลายยืดๆด้วยนะ ตอนนี้มันเป็นแบบไหลแล้วป้าก็เอาแต่ยิ้มถ่ายบัตรประชาชนอยู่นั่นแหละว่าหนูไม่ยิ้มอ่ะ